ละครเรื่องเหนือพรหมลิขิตทางช่อง3เรื่องราวของผู้หญิง3คนที่เส้นทางชีวิตพลิกผันเมื่อมีผู้ชายอีก4คนก้าวเข้ามาพร้อมกับความรักความแค้นและแผนร้ายทำให้ชะตาชีวิตของพวกเธอต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลละครแนวดราม่าสุดเข้มข้นผลงานจากค่ายกันตนา Evolution นำแสดงโดยมาสูจันยางดีกุลประกบคู่กับพิมรานิดาเป็นครั้งแรกรวมด้วยแม็กวีรคณิตพริมพิมาเคทมาริรินปีเตอร์แพนทัศพลมิลส์ลุตและทัพนักแสดงคับข้างเหนือพรหมลิขิตเป็นเรื่องราวของผู้หญิง3คนที่แตกต่างกันสุดขั้วซึ่งโชคชะตาชักนำให้ทั้ง3ได้มาผูกพันกันเมื่อเวลาผ่านไปเส้นทางชีวิตกลับพลิกผันโรสลินอยู่กับรัตนาผู้เป็นแม่เพียงลำพังเที่ยวสรรหาสินค้ามาขายกลุ่มแม่บ้านและห้างร้านต่างๆเพอต้องการส่งเสียให้โรสลินได้เข้าโรงเรียนที่ดีที่สุดในจังหวัดรัตนามักพร่ำสอนให้โรสลินฟังเสมอว่าลูกผู้หญิงจะเอาตัวรอดได้จะต้องเด็ดเดี่ยวและยืนหยัดให้ได้ไม่ต้องหวังพึ่งผู้ชายโรสลินกลายเป็นเด็กสาวที่แข็งกร้าวมีความคิดเป็นของตัวเองไม่ชอบสุงสิงกับใครโรสลินไม่อยากเป็นนักขายตรงเหมือนแม่เพราะเธอใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักดนตรีวงโยธวาทิตซึ่งรัตนาไม่สนับสนุนโรสลินคิดว่าแม่ไม่สนใจความฝันของเธอจึงทะเลาะกับแม่บ่อยครั้งจนทนไม่ไหวคิดหนีไปตายเอาดาบหน้าชุนเพื่อนชายคนสนิทที่โรสลินไว้ใจที่สุดเท่านั้นที่คอยให้กำลังใจชุนแอบชอบโรสลินแต่ไม่กล้าจีบเพราะเป็นเด็กขี้อายโรสลินสนิทกับชุนมากเพราะชุนคอยทำการบ้านเป็นลูกไล่ยอมเป็นเครื่องระบายอารมณ์เวลาที่โรสลินไม่สบายใจเฮียชัยพ่อของชุนเป็นเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างเฮียชัยเป็นพ่อไม้มีน้ำใจที่คอยช่วยเหลือซื้อสินค้าต่างๆของรัตนาและคอยช่วยเหลือรัตนาอยู่เสมอวันหนึ่งโรสลินไปขอพรจากย่าโมขอให้รัตนาอนุญาตให้ไปแข่งวงโยธวาทิตที่เธอคัดตัวผ่านแล้วในวันนั้นเด็กสาวได้พบกับอินทุออนและอัญชิตาสองพี่น้องที่เพิ่งย้ายมาจากกรุงเทพมาอยู่กับญาติในเมืองโคราชอินทุออนมีบุคลิกตรงข้ามกับโรสลินทุกอย่างเป็นคนอ่อนแอขี้กลัวใจอ่อนหนักไม่เอาเบาไม่สู้เพราะอินทุออนโตมากับครอบครัวข้าราชการที่มีฐานะมั่งคั่งเมื่อพ่อกับแม่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหันทำให้อินทุออนและอัญชิตาสองพี่น้องต้องย้ายไปอยู่กับน้าซึ่งทำเรื่องขอเป็นผู้จัดการมรดกส่งผลให้ความเป็นอยู่ของอินทุออนและอัญชิตาค่อยๆเปลี่ยนไปกลายเป็นคนอาศัยเพราะอุไรน้าสาวจะเอาเงินทองจากกองมรดกมาบำรุงครอบครัวและลดค่าใช้จ่ายต่างๆของอินทุออนและอัญชิตาลงสองพี่น้องมักโดนเพื่อนใหม่กันแกล้งเสมอบ่อยครั้งที่โรสลินต้องคอยเข้ามาช่วยอย่างเสียไม่ได้อัญชิตารู้สึกทึ่งกับความเก่งไม่กลัวใครของโรสลินและพยายามติดสอยห้อยตามโรสลินจนโรสลินรำคาญวันหนึ่งอินทุออนโดนน้าเขยลวนลามโรสลินเข้าไปช่วยไว้ได้ทันแต่ก็หนีกลับบ้านโดยทิ้งสองพี่น้องไว้ทั้งคู่ไม่รู้จะทำยังไงต่อจึงหนีออกจากบ้านพอดีกับที่โรสลินก็หนีจากรัตนาเพราะโกรธที่แม่ไม่ให้ไปแข่งดนตรีแล้วชะตาชีวิตของทั้ง3ก็พายมาเจอกันในยามคับขันพออินทุออนและอัญชิตากำลังจะโดนคนร้ายล่อลวงจับตัวไปโรสลินก็มาช่วยไว้ได้ทันในขณะที่กำลังแย่เฮียชัยกับชุนก็มาช่วยไว้ได้ทันเฮียชัยพาทั้ง3ไปที่บ้านของรัตนาพอดีกับที่อุไรเอาตำรวจมาจับโรสลินข้อหาทำร้ายร่างกายสามีของตนเองแต่อัญชิตาก็บอกให้พี่สาวที่เอาแต่ร้องไห้บอกความจริงกับทุกคนว่าโดนน้าเขยปลุกปล้ำสุดท้ายอุไรก็ต้องยอมกลับไปแต่ขอฝากหลานๆไว้ที่บ้านรัตนา1 คืนรุ่งเช้ารัตนาก็พาเด็กๆไปส่งแต่กลับพบว่าอุไรและสามีขนของหนีไปแล้วรัตนาจึงยอมให้2 พี่น้องอยู่ด้วยโดยมีข้อแม้ว่าทั้ง2จะต้องช่วยกันทำงานหาเงินมาจ่ายค่ากินค่าอยู่2 พี่น้องดีใจมากแต่โรสลินกับเซ็งอินทุออนและอัญชิตากลายเป็นสมาชิกในครอบครัวของโรสลินเวลาผ่านไปโรสลินยอมเปิดใจและกลายเป็นเพื่อนรักกับอินทุออนส่วนอัญชิตาก็เห็นโรสลินเป็นไอดอลและเรียนแบบโรสลินทุกอย่างโรสลินตั้งใจจะเรียนให้สูงที่สุดเพื่อจะได้งานที่ดีและเป็นที่นับถือของคนทั่วไปจะได้ไม่ต้องเป็นเซลล์เหมือนแม่แต่แล้วความหวังก็ต้องดับวูบลงเมื่อแม่เกิดอุบัติเหตุเข้าห้อง ICU ก่อนที่แม่จะเดินทางโรสลินทะเลาะตัดขาดความสัมพันธ์กับแม่เพราะจับได้ว่าแม่ไปมีความสัมพันธ์กับเฮียชัยและพานโกรธชุนด้วยที่รู้ทุกอย่างแต่ไม่ยอมบอกเธอโรสลินเสียใจและความจริงเรื่องพ่อที่แม่ไม่เคยบอก
รวมถึงความจริงที่แม่ทำงานหนักเพื่อตนเองก็ค่อยๆเผยออกมาเธอยิ่งเสียใจมากโรสลินตั้งใจสู้และตั้งใจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวแทนแม่เธอตัดสินใจหยุดเรียนและให้อินทุออนกับอัญชิตาไปเรียนโรสลินสานต่องานขายตรงของรัตนาอย่างเต็มตัวเฮียใช้ขอเข้ามาช่วยเหลือโดยอาสาพาทุกคนย้ายไปอยู่ที่บ้านเพื่อเมื่อรัตนาออกจากโรงพยาบาลเขาจะได้ดูแลรัตนาได้แต่แล้วพอซ้ำกรรมซัดเมื่อเกิดเหตุแก๊สระเบิดเพลิงไหม้โกดังวัสดุของเฮียใช้ถูกไฟคลอกตายส่วนชุนแม้ไม่พบศพแต่ตำรวจก็สันนิษฐานว่าร่างแหลกละเอียดเพราะแรงระเบิดโรสลินเสียใจแทบบ้าแต่ก็พยายามยืนหยัดให้ได้ความเป็นยอดนักขายของรัตนาช่วยให้โรสลินมีฐานลูกค้าที่มั่นคงอินทุออนและอัญชิตาให้สัญญาว่าจะไม่มีวันทิ้งโรสลินและจะช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวโรสลินตั้งใจจะเปิดตัวครีมตัวใหม่เพราะได้สูตรเด็ดมาโชคชะตานำพาธนากรชายหนุ่มเจ้าเล่ห์ที่เคยมาหว่านเสน่ห์สาวๆเขาโดนพวกมาเฟียตามทวงหนี้ก็กลับมาเจอกับสามสาวอีกแล้วธนากรก็รู้ว่าอินทุออนมีสมบัติจึงออกอุบายช่วยอินทุออนทวงคืนกรรมสิทธิ์ในที่ดินและเงินจำนวนหนึ่งจากพ่อแม่กลับคืนมาจากนาอุไรได้อินทุออนตั้งใจจะเอาเงินไปลงทุนขายครีมกับโรสลินตามที่วาดฝันกันเอาไว้แต่ธนากรกลัวอดเงินจึงออกอุบายล่อลวงอินทุออนด้วยความรักเธอเชื่อธนากรบอกทุกอย่างความเป็นเพื่อนมาถึงจุดแตกหักเมื่ออินทุออนหนีไปกับธนากรและยังขโมยสูตรเครื่องสำอางไปอีกด้วยความแค้นของเพื่อนรักจึงเริ่มต้นขึ้นเวลาผ่านไปโรสลินกลายเป็นผู้บริหารหญิงโคราชที่มีชื่อเสียงโรสลินได้เจอกับชานนท์ชายหนุ่มที่เธอรู้สึกคุ้นเคยและทำให้ใจเธอหวั่นไหวแต่เขากลับมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่เธอไม่รู้ด้านอัญชิตาหลังจากที่ออกจากบ้านของโรสลินก็ตัดขาดกับพี่สาวและเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นปลายฟ้าพอเรียนจบปลายฟ้าก็มาสมัครงานที่บริษัทของโรสลินยังรอคอยที่จะแก้แค้นเอาคืนผู้ที่หักหลังเธออย่างอินทุออนและธนากรเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงเช่นไรติดตามชมกันได้ในละครเรื่องเหนือพรหมลิขิตทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 20:30 นาทีทางช่อง 3ออกอากาศตอนแรกวันศุกร์ที่ 15 เมษายนค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและสามารถกดปุ่ม Super Thanks มาสนับสนุนช่องกวาง KTS ได้เลยนะคะและคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไรรอติดตามแล้วชมกันได้เลย